กลับมาพบกับ Kids Cooking อีกครั้งค่ะวันนี้มีเมนูขนมทำง่ายๆจากโอรีโอมาฝากน้องๆกันอีกแล้วค่ะไปดูวิธีทำโอรีโอโยเกิร์ตกันเลยค่ะเราจะบดโอรีโอให้ละเอียดกันก่อนนะคะพอโอรีโอละเอียดดีแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลยกดเขาให้แน่นสักหน่อยนึงค่ะจากนั้นก็นำกล้วยหอมวางตามลงไปตามด้วยตักโอรีโอใส่อีกชั้นหนึ่งค่ะและปิดท้ายด้วยโยเกิร์ตค่ะตกแต่งเพิ่มเติมด้วยโอรีโอกล้วยหอมหรือว่าเกล็ดน้ำตาลตามชอบก็พร้อมอร่อยแล้วล่ะค่ะ
Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะ กด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ